ICTV ขอเสนอรายการใครที่มีหูให้เขาได้ยิน But his brother แต่ว่าน้องชายตัวม้าน้องของเขา he stayed เขาอยู่ต่อ he decided to be trained เขาตัดสินใจที่จะรับการฝึกฝน and to stay in the stalls และที่จะอยู่ในคอกม้านั้น and when he stayed in the stalls และเมื่อตอนอยู่ในคอกม้านี้ he was disciplined เขาถูกสอนวินัย he was trained เขาถูกฝึกฝนอย่างหนัก he was shown what he had to do to become like one of the horses that carried the king's chariot เขาได้รู้ว่าการที่จะเป็นม้าของพระราชานั้นต้องกระทำสิ่งใดบ้าง as time went by เมื่อเวลาผ่านไป he grew up ม้าตัวนี้ก็เติบโตขึ้น and he began to grow and get strong เขาเติบโตและแข็งแรงขึ้นมาก his legs began to have muscles ขานี่มีกล้ามเป็นมัด and his stature was beautiful และรูปทรงเขาก็สง่างามมาก and he kept continue growing และเขาก็เติบโตขึ้นเรื่อย and he was disciplined ๆและถูกสอนวินัยอย่างหนัก and one day และมาวันหนึ่ง it was his turn เป็นเวลาของเขา and he was dressed และเขาถูกตกแต่งอย่างสวยงาม with the feather on his head โดยมีผู้อยู่บนหัว a pom-pom on his มี leg พอมๆอยู่ที่ขา with bells และกระดิ่ง and he was put in the line to carry the king's carriage และได้เข้าแถวเพื่อที่จะลากพระราชา and he went out with the rest of the horses และเขาก็ไปกับม้าอื่นๆที่ถูกฝึกมา and แล้ว the feather on his head was in the wind และก็ผู้ที่อยู่บนหัวก็แกว่งไปแกว่งมาในลม and the bells were ringing on his feet และกระดิ่งก็ดังกลิ้งกลิ้งที่เท้าของเขา and the master said stop และเจ้านายบอกว่าหยุด and he stopped และเขาก็หยุด over in the field และเมื่อมองไปที่ทุ่งหญ้า was another horse มีม้าอีกตัวหนึ่ง it was his brother เป็นพี่ชายของเขาเอง the one that jumped the fence ตัวเดียวกันที่กระโดดข้ามรั้ว he was all skinny เขาตัวผอมแห้ง because famine had come to the เพราะ land ว่าการกันดารได้มาถึงดินแดนแถวนั้น and he was so skinny และตัวผอมสนิทเลย he looked like he didn't grow at all เหมือนไม่ได้เติบโตอะไรเลย he didn't look strong เขาไม่ได้ดูแข็งแกร่ง and from afar he saw the king's horses และจากไกลเขาสามารถเห็นม้าของพระราชา and he looks and sees his brother และเขามองไปแล้วเห็นน้องชายของตน why does my brother look so beautiful and strong ทำไมน้องชายฉันดูแข็งแรงและสง่างามขนาด and นั้น he's wearing the clothing of the king's horse และก็แต่งชุดม้าของพระราชาด้วย how come he gets to pull the king's chariot ทำไมเขาได้รับเกียรติอะไรที่จะมาลากรถม้าของพระราชา and ได้ me look at I'm out here starving และดูฉันอยู่ในที่นี้และกำลังอดอยากอยู่ but he forgot แต่เขาลืมไปว่า that he had jumped the fence ว่าเขาเองแหละเป็นผู้กระโดดข้ามรั้วมา and he didn't know และเขาไม่รู้เลยว่า that in the king's stables ว่าในข้อของพระราชานั้น the food was plenty มีอาหารให้อย่างมากมาย and filled with nutrition และเต็มไปด้วยคุณค่าอาหาร and his brother grew และน้องชายของเขาได้เติบโตและแข็ง to แรง become a strong horse ที่จะมาเป็นม้าที่แข็งแรง there's a time มันมีเวลา that the Lord will put his harness on you ที่พระองค์จะใส่บังเหียนของพระองค์บนคุณ some will allow God to do so บางคนจะอนุญาตให้พระองค์ทำเช่นนั้น but others won't และหลายคนจะไม่ because when it's harnessing time เพราะเมื่อเวลาถึงการใส่บังเหียนแล้ว some will not be put into any harness บางคนก็ไม่ยอมที่จะรับบังเหียนไว้ and they will jump the fence และเขาก็จะโดดข้ามรั้วไป but those of you who allow God to put his harness on you แต่พวกคุณที่ยอมให้พระองค์ใส่บังเหียนบนคุณ one day วันหนึ่ง you will be pulling the king's carriage คุณจะเป็นผู้ที่รากรถม้าของพระราชา you will be serving the king คุณจะเป็นผู้รับใช้พระราชา when he says go you will go เวลาพระราชาบอกให้ไปคุณก็จะไป when he says stop you will stop เมื่อบอกให้หยุดคุณก็จะหยุด when he says turn right you will turn right เมื่อเขาบอกให้คุณเลี้ยวขวาคุณจะเลี้ยวขวา whenever he says turn left you will turn แล้ว left เขาบอกให้คุณเลี้ยวซ้ายคุณก็จะเลี้ยวซ้าย and he's going to take care of you และพระองค์และพระราชาจะดูแลคุณ and
and you will live well. และคุณจะมีชีวิตอย่างดีงาม I find that this is one of the most powerful visions that any man has ever received from ฉันรู้สึก God. ว่าเป็นนิมิตที่มีความสำคัญมากเท่าที่เคยได้ยินมาจากผู้คนอื่น Don't you agree? เห็นด้วยใช่ไหมครับ Yeah? You see, in the wilderness walk, ในการเดินในถิ่นทุรกันดารนั้น in Exodus 13:17, จากหนังสืออพยพบทที่13ข้อ7 it says, Then it came to pass, when Pharaoh had let the people go, that God did not lead them by the way of the land of the Philistines, although that was near, for God says, Lest perhaps the people change their minds when they see war and return to Egypt. และต่อมาเมื่อฟาโรห์ปล่อยประชากรไปแล้ว พระเจ้าไม่ได้ทรงนำพวกเขาไปทางแผ่นดินแห่งคนฟิลิสเตียแม้ว่าจะเป็นทางใกล้เพราะพระเจ้าตรัสว่าเกรงว่าเมื่อประชากรไปเผชิญกับสงครามพวกเขาจะเปลี่ยนใจและพวกเขาจะกลับไปยังอียิปต์ This is a very, very important scripture. เป็นข้อพระคัมภีร์ที่สำคัญมาก I love the first 5 books of the Bible ฉันชอบหนังสือ5เล่มแรกในพระคัมภีร์มากเลย because it gives me everything I need to survive เพราะว่ามันให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันจะดำรงชีวิตไปได้ and to understand God's และ ways. ที่จะเข้าใจวิถีทางของพระเจ้า You see, the children of Israel, God's people, ประชากรของพระองค์เนี่ยชาวอิสราเอล they were taken to Egypt เขาได้ถูกนำไปที่อียิปต์ during a time of famine. ในช่วงที่มีการดานอาหารในโลก The whole group of Israel ended up in Egypt. ชนชาติอิสราเอลทั้งกลุ่มเนี่ยลงเอยอยู่ที่อียิปต์ Egypt in the Bible represents the world, เมื่อพูดถึงอียิปต์นั้นหมายถึงวิญญาณของทางโลก the spirit of the เป็น world. วิญญาณของทางโลก Now, the children of Israel had gone into the world because of famine. ชนชาติอิสราเอลได้เข้าไปในโลกเพราะว่ามีการดานอาหาร When they went there, they became slaves to the king of Egypt. เมื่อไปถึงที่นั่นก็เป็นทาสของกษัตริย์ของอียิปต์ He's called Pharaoh. เรียกเขาว่าฟาโรห์ They did all the labor work for Egypt. เขาทำงานหนักทั้งหลายให้กับชาวอียิปต์ They became slaves เขากลายเป็นทาส and they multiplied tremendously. และเขาทวีคูณอย่างมากมาย And all of the Israelites were slaves. และชาวอิสราเอลทั้งหลายก็เป็นทาส But God wanted to bring them out of their bondage. แต่ว่าพระเจ้าต้องการที่จะดึงพวกเขาออกจากพันธนาการ But when God brings His people out from the world, แต่เมื่อพระเจ้าได้ดึงคนของพระองค์นี้ออกจากโลกแล้ว there must be a work of sanctification. มันจะต้องมีการงานของการชำระเกิดขึ้นอย่างแน่นอน Because God is a holy เพ God. ราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ And the ways of the world can never come in to His ways. และหนทางที่เป็นของทางโลกไม่สามารถเข้ามาในทางของพระองค์ได้ And they can never be mixed. และไม่สามารถที่จะปะปนกันได้ It's either God's way or your way. จะเป็นทางของพระเจ้าหรือไม่ก็จะเป็นทางของคุณเท่านั้น And if it's your way, it's the way of the และ world. ถ้าเกิดมันเป็นทางของคุณนั้นเป็นทางของโลก Now, as we see in this scripture, เมื่อเราเห็นในข้อพระคัมภีร์นี้แล้วว่า it says that the reason why God did not take them to Palestine, which is the land of Israel now, เห็นว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงนำพวกเขาไปทางแผ่นดินแห่งคนฟิลิสเตีย you see, in those days it was the land of the Philistines. ตอนนั้นเขาเรียกว่าดินแดนของฟิลิสเตีย God could have just taken them from Egypt and just went straight in there. พระองค์สามารถที่จะพาเขาออกจากอียิปต์และตรงเข้าไปที่ฟิลิสเตียได้ That was the land that God promised the Israelites. นั่นคือดินแดนที่พระเจ้าได้สัญญาให้กับชาวอิสราเอล But God didn't take them directly แต่ there. พระเจ้าไม่ได้พาเขาตรงไปในที่นั้นเลย Why? ทำไมเป็นเช่นนั้น Because He knew that there would be war. เพราะว่าพระองค์รู้ว่ามันจะเกิดสงครามอย่างแน่นอน The Philistines will not give up their land so easily ชาวฟิลิสเตียจะไม่ยินยอมให้ดินแดนของเขาอย่างง่ายดาย because they've been there for so เพราะ long ว่าเขาอยู่ที่นั่นกันมานาน and it's their land. และเป็นดินแดนของเขา And why would they want to give it up และทำไมเขาจะต้องมาให้ดินแดนของเขา to a people who believed in a God they don't even see? ที่เขาไปเชื่อในพระเจ้าที่ไม่สามารถแม้แต่จะมองเห็นได้ Who are these people, Israel? ชาวอิสราเอลคนเหล่านี้เป็นใครกันแน่ And they're going to come in and take our land? และจะเข้ามาเอาดินแดนของเราเหรอ Nuh-uh. ไม่เด็ดขาด
The Philistine represents demon armies. ฟิลิสเตียเนี่ยมีความหมายถึงว่ากองทัพของมารซาตาน Anytime you read about the Philistines or the ites, เวลาคุณอ่านเรื่องเกี่ยวกับฟิลิสเตียหรือว่าพวกthe ites ทั้งหลาย Amorites, Hittites, Amalekites, Amorite Hittite Amalekites all the ites. all the ites ites ทั้งหมดนะครับ These ites, okay, so you have these Palestine that God knew. He said, I couldn't take them that way because I knew that they would not be able to handle the war. พระองค์ก็รู้ว่าไม่สามารถที่จะนำชนชาติอิสราเอลเข้าไปเจอกับพวกฟิลิสไตน์เพราะว่าไม่สามารถที่จะชนะสงครามพวกเขาได้อย่างแน่นอน Because new Christians are unable to go into warfare. เพราะว่าคริสเตียนที่เป็นคริสเตียนใหม่ไม่สามารถเดินเข้าไปในการทำสงครามได้อย่างแน่นอน They would be beat up. เขาจะถูกโจมตีอย่างหนักเลย And they would go back into the world, และ go เขา back into และเขา Egypt. จะดีดกลับไปในโลกหรือว่าดีดกลับไปในอียิปต์ Because the warfare in the spirit realm is so intense. เพราะว่าการสงครามเนี่ยในฝ่ายวิญญาณเนี่ยเป็นสิ่งที่เข้มข้นมาก It's very intense. มันเป็นสิ่งที่เข้มข้นมาก Because folks, you are dealing with spirits that live much longer than you. เพราะว่าคุณกำลังจะต้องเผชิญกับวิญญาณที่มีชีวิตมานานกว่าคุณเสียอีก They're spirits. เขาพวกนี้เป็นวิญญาณ And that's why God didn't enter them right into the promised land. นั่นคือเหตุผลที่พระเจ้าไม่นำเขาสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาในทันที And they had to go into the และ wilderness. เขาจะต้องไปในถิ่นทุรกันดาร So in Exodus 13:20 it says, So they took their journey from Succoth and camped in Etham at the edge of the wilderness. จากหนังสืออพยพบทที่13ข้อ20และพวกเขาเดินทางออกจากเมืองสุโคตและไปตั้งค่ายอยู่ที่ตำบลเอธามบริเวณชายทุรกันดาร So now God takes them to the edge of the wilderness. พระองค์ได้พาเข้าไปในขอบของถิ่นทุรกันดาร Still they had stuff left over from the world, from Egypt. แต่ว่าเขาก็ยังมีสิ่งที่หลงเหลือจากทางโลกทางอียิปต์ติดตัวเขาอยู่ Yeah, just like when God called me out. อย่างที่ตอนที่พระองค์ได้เรียกฉันออกมา I had a nice savings account. ฉันมีการสะสมในบัญชีอย่างดี So I wasn't worried. ฉันก็ไม่ได้ห่วงอะไร I don't care if I have to go into the wilderness. ฉันไม่สนใจตอนนั้นว่าจะต้องเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร I accepted the call of God. ฉันได้ยอมรับการเรียกของพระเจ้า But the savings account ran out. แต่ว่าการบัญชีของฉันมันก็เริ่มน้อยลงทุก But I was at the edge of the wilderness at that ตอน time นั้นฉันอยู่ที่ขอบถิ่นทุรกันดาร when I came out of Egypt, ตอนที่ฉันออกมาจากอียิปต์ when God called me. ตอนที่พระองค์เรียกฉัน Okay? So in Exodus 14:11 through 12, จากหนังสืออพยพบทที่14ข้อ11ถึง12 the children now have gone into the wilderness. ชาวอิสราเอลเนี่ยได้เข้าไปในถิ่นทุรกันดารแล้ว And things are starting to happen. แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างก็เกิดขึ้นกับพวก They เขา recognize there's no food. เขาเห็นว่าอาหารก็ไม่มีกิน They're in this dry ไป land. อยู่ในดินแดนที่แห้งแล้งมาก No money, ไม่มีเงิน no ไม่ businesses, มีธุรกิจ no food, ไม่มีอาหารกิน no kanom, no desserts, ไม่มีขนม nothing. ไม่มีอะไรเลย And this is what they say. และนี่คือสิ่งที่พวกเขาพูดกัน Then they said to Moses, because there were no graves in Egypt, have you taken us away to die in the wilderness? Why have you so dealt with us to bring us up out of Egypt? และพวกเขาพูดกับโมเสสว่าเพราะไม่มีหลุมฝังศพในอียิปต์หรือท่านจึงพาพวกเราออกมาตายในถิ่นทุรกันดารทำไมท่านจึงทำเช่นนี้ต่อพวกเราคือพาพวกเราออกมาจากอียิปต์พวกเราได้บอกคำเหล่านี้แก่ท่านในอียิปต์แล้วไม่ใช่หรือว่า So you see, and I've heard this so many times. ฉันได้ยินสิ่งเหล่านี้มาบ่อยครั้งมากเลย Before I became a Christian, I was doing so well. ก่อนที่ฉันมาเป็นคริสเตียนเนี่ยฉันแบบได้ดีมากเลย But now that I'm a Christian, ในตอนนี้ฉันมาเป็นคริสเตียนแล้ว I'm broke. ฉันแบบว่าถังแตก I don't have a job. ฉันไม่มีงานทำ I don't know what to do. ฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร And I don't have anything. ฉันไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะ I hear this all the time. ฉันได้ยินเรื่องนี้บ่อยมากเลย You think God's trying that person? คุณคิดว่าพระองค์กำลังทดลองคนคนนั้นหรือไม่